Left Bank กับ Right Bank ของบอร์โดได้ยินกันมานานแล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันในคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมโน้ตจากสวนสลัดไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์สำหรับคอไวน์บอร์โดเป็นชื่อแรกๆที่ผมเชื่อว่าหลายท่านต้องเคยได้ยินด้วยชื่อเสียงของไวน์ตัวท็อปจาก Left Bank หรือฝั่งซ้ายอย่าง5เสือบอร์โดหรือสุดยอดไวน์ Right Bank หรือฝั่งขวาอย่างเปตรุสเชลบลองหรือโอโซนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจริงๆแล้วคืออะไรอยู่ตรงไหนและมีดีอะไรแล้วนอกจากฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาล่ะในบอร์โดยังมีอะไรอีกบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้ครับเขตบอร์โดนะครับเป็น AOC ที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสนะครับโดยมีพื้นที่ในการปลูกไวน์มากถึง 111,000 เฮกแตร์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็คิดง่ายๆนะครับก็คือมากกว่า 10% ของพื้นที่ปลูกไวน์ทั้งหมดของฝรั่งเศสและก็ใหญ่กว่าเขตปลูกไวน์ทั้งหมดของเยอรมันรวมกันเลยปริมาณการผลิตนะครับของไวน์ในบอร์โดเนี่ยก็คือมากถึง400ถึง500ล้านลิตรต่อปีนะครับแล้วก็ถ้าคิดเป็นจำนวนขวดก็คือประมาณ500ถึง600ล้านขวดต่อปีเลยทีเดียวในนั้นส่วนใหญ่ก็คือ 70% เนี่ยจะเป็นไวน์ที่ราคาค่อนข้างย่อมเยาจะเป็นไวน์ระดับ AOC ที่เรียกว่าบอร์โดนะครับหรือว่าบอร์โดซูเปเรียนะครับซึ่งกินพื้นที่มากที่สุดของบอร์โดนะครับแล้วก็อีก 30% ก็คือเป็นไวน์ระดับที่เรียกว่าพรีเมียมถึงซูเปอร์พรีเมียมเลยนะครับและหลายตัวในนั้นก็คือเป็นไวน์ที่เรียกได้เลยว่าอยู่ในกลุ่มไวน์ที่ราคาสูงที่สุดในโลกของไวน์เลยทีเดียวบอร์โดนะครับเป็นหนึ่งในเขตปลูกไวน์นะครับที่เรียกได้เลยว่ามีอิทธิพลมากที่สุดในโลกของไวน์นะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของคุณภาพก็ดีนะครับหรือว่าในแง่ของปริมาณนะครับหรือในแง่ของเรื่องการตลาดก็ตามการปลูกไวน์ในบอร์โดนะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยโรมันนะครับโดยหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งก็คือการที่กวีชาวบอร์โดนะครับในยุคโรมันนะครับก็คือออเซนิอุสนะครับเมื่อประมาณปีศตวรรษที่4นะครับได้เขียนเชียร์ไวน์จากบอร์โดนะครับแล้วก็ในที่สุดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยชื่อของเขานะครับก็เลยได้กลายมาเป็นชื่อของชาโตโอโซนนะครับชาโตชื่อดังทางฝั่งไรท์แบงค์นั่นเองแต่ยุคทองของบอร์โดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมาเริ่มต้นจากการที่เอเลนอร์นะครับของแอควิเทนนะครับได้ไปแต่งงานกับองรีพลาตาจิเน่นะครับที่เป็นดุ๊กของนอร์มังดีแล้วก็เค้าท์ขององจูนะครับเมื่อปี 1152 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีก 2 ปีก็คือองรีเนี่ยได้กลายมาเป็นคิงองรีที่2นะครับของอาณาจักรอังกฤษนั่นเองนะครับแล้วก็เอเลนอร์ก็เลยได้กลายเป็นควีนนะครับในยุคนั้นเนี่ยหลังจากการแต่งงานก็คืออังกฤษเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของพื้นที่ถึง1 ใน 3ของฝรั่งเศสนะครับซึ่งรวมถึงแคว้นบอร์โดด้วยการแต่งงานครั้งนี้นะครับทำให้บอร์โดเนี่ยเข้าสู่ยุครุ่งเรืองนะครับก็คือแคว้นนี้ก็คือได้สิทธิพิเศษมากมายนะครับในตลาดอังกฤษไวน์จากบอร์โดเนี่ยก็เลยถูกดื่มกันในหมู่ขุนนางนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมชื่นชอบในหมู่ราชวงศ์นะครับแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยไวน์จากบอร์โดเนี่ยไม่ได้เข้มนะครับแล้วก็ไม่ได้หนักฟูลบอดี้เหมือนกับในยุคปัจจุบันนะครับแต่มันจะเป็นไวน์ที่สีจางนะครับออกชมพูคล้ายๆกับโรเซ่แล้วก็เป็นไวน์ที่ทำจากการเบลนด์กันนะครับระหว่างองุ่นขาวกับองุ่นแดงนะครับเป็นไวน์ที่สดชื่นแล้วก็เป็นที่นิยมกันมากในสมัยนั้นนะครับแล้วก็คนอังกฤษยุคนั้นก็คือจะเรียกไวน์จากบอร์โดว่าแคลเรตนะครับจนถึงยุคปัจจุบันนะครับชื่อนี้ก็ยังเป็นที่ติดปากอยู่นอกไปจากนั้นนะครับเขตเมดอกนะครับซึ่งเป็นไวน์ทางฝั่ง Left Bank หรือฝั่งซ้ายของบอร์โดเนี่ยในยุคนั้นก็คือยังไม่ได้มีไร่ไวน์เลยก็คือยังเป็นพื้นที่ที่เรียกว่ามีน้ำขังนะครับเป็นที่ลุ่มนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะปลูกไวน์ได้จนเมื่อปี 1453 นะครับก็เกิดสงครามที่เรียกว่า The Battle of Castillon นะครับก็คือเป็นสงครามที่อังกฤษพ่ายแพ้ให้กับฝรั่งเศสนะครับและสุดท้ายก็คือฝรั่งเศสก็ได้ประเทศของเขาคืนไปแล้วบอร์โดก็ตกเป็นของฝรั่งเศสก็เข้าสู่ยุครุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีการทำมาค้าขายกับคนดัตช์นะครับแล้วคนดัตช์เนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านการระบายน้ำทางการประปานะครับในที่สุดเมื่อเขาเข้ามาที่บอร์โดใช่ไหมครับเขาก็ทำการเดรนน้ำออกจากเขตเมดอก
พื่อให้เมดอกเนี่ยสามารถที่จะปลูกไวน์ได้เพราะยุคนั้นก็คือคนดัตช์อยากจะได้พื้นที่ปลูกไวน์เยอะๆนะครับแล้วก็เอาไปทำไวน์เพื่อที่ส่งไปดื่มกินตามอาณานิคมที่มีอยู่ทั่วโลกกันซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นจุดกำเนิดนะครับที่ทำให้เกิดแตรัวนะครับที่เป็นหินกรวดที่มีชื่อเสียงของฝั่งซ้ายหรือบอร์โดเลฟแบงก์นั่นเองซึ่งการที่ชาวดัตช์นะครับระบายน้ำออกจากเมดอกเนี่ยทำให้หินกรวดนะครับที่อยู่ใต้แม่น้ำเนี่ยมันขึ้นโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นดินที่มีชื่อเสียงนะครับของทางฝั่งซ้ายของบอร์โดในเขตเมดอกนะครับก็คือเป็นดินที่เต็มไปด้วยหินกรวดนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการพัฒนาเทคนิคการทำไวน์แล้วก็สไตล์ของไวน์ที่เป็นไวน์บอร์โดนะครับที่เราคุ้นเคยกันอยู่ในปัจจุบันบอร์โดครับเป็นเขตปลูกไวน์ที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศสนะครับติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับโดยภูมิประเทศเนี่ยก็คือจะมีแม่น้ำสำคัญอยู่3สายด้วยกันนะครับก็คือแม่น้ำการองนะครับแม่น้ำโดดอยน์นะครับแล้วก็ทั้ง2สายเนี่ยก็คือจะไหลรวมกันมาเป็นแม่น้ำจีรองนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่มากๆนะครับอยู่ไปเป็นปากแม่น้ำออกไปทางมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับซึ่งพื้นที่นะครับที่เราเรียกกันว่าเป็น left bank นะครับก็คือพื้นที่ที่อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับของแม่น้ำการองแล้วก็จีรองนะครับส่วนพื้นที่ที่เป็น right bank หรือฝั่งขวาเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ปลูกไวน์นะครับที่อยู่ทางฝั่งขวาของแม่น้ำโดดอยน์แล้วก็แม่น้ำจีรองนะครับซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยก็คือจะมีภูมิอากาศที่ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับแต่ว่าความต่างหลักๆเลยก็คือเป็นเรื่องของดินที่มีความพิเศษแตกต่างกันไปภูมิอากาศของบอร์โดนะครับก็คือจะเป็นภูมิอากาศที่เรียกว่า moderate maritime นะครับก็คือเป็นเขตอบอุ่นนะครับแล้วก็เป็นเขตที่ชายทะเลนะครับลักษณะเด่นนะครับก็คือเป็นเขตที่หน้าหนาวเนี่ยไม่ได้หนาวจัดนะครับไม่เหมือนกับลัวหรือว่าแชมเปญนะครับก็คือจะมีความเสี่ยงในเรื่องของ Spring Frost นะครับน้อยกว่านะครับในขณะที่หน้าร้อนนะครับอากาศก็จะร้อนมากๆนะครับแล้วก็อบอ้าวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แดดแรงซึ่งตรงนี้จะเป็นอะไรที่เหมาะกับการปลูกไวน์แดงนะครับโดยเฉพาะไวน์แดงอย่างคาเบเนโซวิยองนะครับซึ่งต้องการแดดมากๆหรือว่าจะเป็นไวน์แดงอย่างเมอร์โลก็ตามนะครับแต่ปัญหาหลักๆเลยนะครับก็คือเป็นเรื่องฝนกับความชื้นนะครับซึ่งเป็นที่มาของโรคหลายๆโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราก็ดีนะครับโชคดีนะครับของบอร์โดก็คือด้วยความที่ดินนะครับมันเป็นดินที่ระบายน้ำได้ค่อนข้างดีทำให้ฝนที่เยอะเนี่ยกลับกลายเป็นข้อได้เปรียบนะครับเพราะว่าต้นองุ่นเนี่ยจะมีน้ำเพียงพอตลอดปีและก็เรื่องของเชื้อรานะครับก็กลับกลายเป็นว่าเป็นข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งของเขตปลูกไวน์พรีเมียมอย่างโซแตงหรือบาสักนะครับซึ่งทำไวน์จากองุ่นขาวนะครับที่เป็นแบบโนเบิลร็อตอย่างที่ได้เล่าให้ฟังนะครับเขตบอร์โดเนี่ยเหมาะกับการปลูกไวน์แดงมากๆนะครับโดยมีการปลูกองุ่นที่เป็นองุ่นแดงเนี่ยนะครับมากถึง 89% นะครับแล้วก็องุ่นขาวเนี่ยเพียงแค่ 11% เท่านั้นนะครับแต่อย่าลืมว่าบอร์โดเนี่ยเป็นเขตที่ใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ 11% จากทั้งหมดนะครับก็ยังเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะอยู่ดีสำหรับไวน์แดงนะครับองุ่นที่ปลูกเยอะมากที่สุดก็คือองุ่นเมอร์โลนะครับปลูกกันมากถึง 66% นะครับรองลงมาก็คือเป็นคาเบเนตซูยองนะครับที่ 22% นะครับถัดมาก็คือเป็นคาเบเนตฟรองนะครับที่ 10% นะครับนอกจากนั้นก็จะมีพันธุ์องุ่นอย่างเปอร์ที่เวโดนะครับหรือว่ามัลเบกเป็นต้นนะครับส่วนไวน์ขาวนะครับองุ่นที่ปลูกเยอะที่สุดก็คือเซมิลองนะครับที่ 45%ถัดมานะครับใกล้ๆกันเลยก็คือเป็นซูยองบลองนะครับที่ 43% นะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นอย่างมุสคาเดเลอร์นะครับหรือว่าอูนิบลองเป็นต้นนะครับสิ่งที่เป็นชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งของไวน์บอร์โดนะครับก็คือการที่เป็นออริจินอลนะครับของการเบลนด์องุ่นที่เรียกว่าบอร์โดเบลนด์นะครับก็คือการที่เขาเอาไวน์คาเบเนซูยองนะครับมาเบลนด์กับเมอร์โลนะครับซึ่งภายหลังก็คือได้มีการแบบไปทำกันที่อื่นเป็นต้นว่าอย่างที่นาป้านะครับในอเมริกาหรือว่าที่ออสเตรเลียหรือในโลกใหม่หลายๆที่ก็ตามหรือแม้กระทั่งในทัสคานีนะครับก็มีการเอาเบลนด์เนี้ยไปทำกันคาร์บาเน่และเมอร์โลเนี่ยมันเป็นองุ่นที่เรียกว่าคอมพลีเมนต์กันได้ดีมากๆนะครับอีกเรื่องนะครับท
ที่สำคัญมากๆเลยก็คือบอร์โดเนี่ยเป็นเขตปลูกไวน์ที่ทำให้การเอาไวน์แดงมาหมักในถังโอ๊กเนี่ยเป็นที่แพร่หลายนะครับและเขาก็เป็นเขตที่ทำให้การบ่มไวน์ในถังโอ๊กเนี่ยพัฒนาไปจนถึงปัจจุบันนี้นะครับบอร์โดนะครับจะแบ่งออกเป็นโซนหลักได้5โซนด้วยกันนะครับก็คือโดยเริ่มจากทางฝั่งเลฟแบงค์นะครับก่อนนะครับก็คือจากตอนเหนือเลยนะครับก็คือจะเป็นเมดอกกับโอดเมดอกนะครับและพอถัดลงมานะครับใต้ตั้งแต่เมืองบอร์โดลงมาเนี่ยก็คือจะเป็นเขตที่เรียกว่ากราฟนะครับซึ่งสองตัวนี้ก็คือเป็นเลฟแบงค์ทั้งคู่มาฝั่งขวานะครับก็คือทางเหนือเนี่ยก็คือเป็นเบลกับบูนะครับแล้วก็ลงมาอีกนิดนึงก็คือจะเป็นเขตดังอย่างโปเมโรกับซันตามิยองนะครับอันนี้ก็คือเป็นฝั่งขวาหรือไรท์แบงค์นะครับแล้วก็ทีนี้จะมีอีกหนึ่งเขตนะครับก็คือเป็นเขตที่อยู่ระหว่างแม่น้ำการองกับโดดอยนะครับก็คือเป็นเขตที่เรียกว่าองโทรเดเมียนะครับซึ่งแปลนะครับก็คือเป็นภาษาอังกฤษก็คือ between the seas นะครับเพราะว่ามันจะอยู่ระหว่างแม่น้ำสำคัญ2สายนะครับแล้วก็เขตตรงนี้จริงๆเป็นเขตที่เรียกว่า wine ค่อนข้าง value แล้วก็เป็นเขตที่มี AOC ของบอร์โดนะครับชื่อเดียวกับชื่อโซนเลยก็คือองโทรเดเมียนะครับเป็น AOC ที่ทำแต่ไวน์ขาวโดยเฉพาะมาต่อที่ Left Bank นะครับจำไว้เลยนะครับว่าเป็นเขตที่คู่กันกับคาร์บาเนตซูยองนะครับสาเหตุก็คือดินนะครับที่มีความพิเศษก็คือเป็นดินที่เต็มไปด้วยหินกรวดนะครับแล้วก็หินกรวดเนี่ยถามว่ามันพิเศษยังไงพิเศษอย่างแรกเลยก็คือเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีมากๆนะครับซึ่งเหมาะกับพื้นที่ที่ฝนตกเยอะนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือหินกรวดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เก็บกักความร้อนได้ดีมากๆพอตกเย็นปุ๊บแดดเริ่มลงใช่ไหมครับหินมันก็จะสะท้อนความร้อนกลับไปที่ต้นองุ่นใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งองุ่นคาร์บาเนตซูยองเนี่ยมันเป็นองุ่นที่สุกช้านะครับแล้วก็ต้องการแสงแดดแล้วก็ความร้อนนะครับที่มากเพียงพอเพื่อให้ผลองุ่นเนี่ยมันสุกได้เต็มที่นะครับก็กลายเป็นว่าเลฟแบงค์ของบอร์โดเนี่ยเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์มากๆสำหรับคาร์บาเนตซูยองนะครับถ้าเริ่มต้นนะครับจากตอนเหนือเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเลยก็คือเขตแรกนะครับก็คือเขตเมดอกนะครับซึ่งจะอยู่ค่อนข้างติดกับทะเลนะครับแล้วก็เขตนี้เป็นเขตที่หินกรวดเยอะนะครับและเป็นหินกรวดที่ปนกับโคลนนะครับตรงเนี้ยจะมีการปลูกเมอร์โลกับคาร์บาเน่ผสมกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไวน์ที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบลนด์ที่มีส่วนผสมของเมอร์โลค่อนข้างเยอะเป็นไวน์ที่ซอฟต์หน่อยไม่ได้พาวเวอร์ฟูลมากนักนะครับถัดลงมานะครับใต้เมดอกก็คือเป็นเขตที่เรียกว่าโอดเมดอกนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าถามก็คือเป็นทำเลทองของเลฟแบงค์เลยนะครับเพราะว่าเป็นที่ตั้งของ4หมู่บ้านนะครับที่ทุกคนต้องจำให้ได้นะครับก็คือหมู่บ้านแรกจากตอนเหนือนะครับก็คือหมู่บ้านที่เรียกว่าซังเอสเตฟนะครับถัดมาก็คือเป็นปุยยักษ์ครับปุยยักษ์ก็คือเป็นที่ตั้งของ3ชาโต้ชื่อดัง First Growth นะครับอย่างชาโต้ลาฟีดลาตูแล้วก็มูตองนะครับตรงปุยยักษ์เนี่ยนะครับเขาว่ากันว่ามันเป็นดินหรือหินกรวดนะครับที่มีความลึกมากที่สุดในทั้งหมดของบอร์โดเลยทีเดียวทำให้ไวน์ที่ได้ก็คือเป็นไวน์ที่มีสตรัคเจอร์มากที่สุด powerful มากที่สุดถัดลงมานะครับก็คือเป็นหมู่บ้านที่เรียกว่าซังชูเลียนนะครับซึ่งทำไวน์มาได้กลิ่นหอมฟุ้งมากๆนะครับถัดลงมานะครับก็คือเป็นมาโกนะครับมาโกก็อย่างที่เรารู้กันก็คือเป็นที่ตั้งของ First Growth อีกหนึ่งตัวก็คือชาโต้มาโกทางตอนใต้ของเมดอกกับโอดเมดอกนะครับก็คือเขตที่เรียกว่ากราฟนะครับแล้วก็เพนซักลิโอนองนะครับก็คือตรงนี้นะครับก็คือเป็นเขตที่มีความคล้ายกับเมดอกเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยก็คือจะมีอีกหนึ่งชาโต้ First Growth นะครับที่เป็นชาโต้เพียงหนึ่งเดียวนะครับนอกเหนือจากเมดอกนะครับที่อยู่ใน Classification ชื่อดังอย่าง Classification เมื่อปี 1855 นะครับโดยชาโต้โอบริยองเนี่ยก็คืออยู่ในเพนซักลิโอนังนะครับแล้วก็สำหรับคอไวน์ขาวนะครับเขตเนี้ยเขตเพนซักลิโอนังเนี่ยก็คือเป็นเขตที่ทำไวน์ขาวที่ดีนะครับแล้วก็แพงที่สุดในบอร์โดนะครับก็คือองุ่นหลักอย่างที่บอกก็คือจะเป็นโซยองบลองนะครับแล้วก็เบลนด์กับเซมิลองแล้วก็เป็นไวน์ขาวที่หมักในถังโอ๊กอีกเช่นกันสไตล์ของไวน์จากฝั่งซ้ายนะครับก็คือจะเป็นไวน์ที่เรียกว่ามีกลิ่นของคาซีสนะครับหรือว่าครีมเดคาซีสนะครับครีมเดคาซีสจริงๆคือมันเป็นลิคเกอร์ที่ใช้มาทำค็อกเทลนั่นเองนอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นกลิ่นของการหมัก
การบ่มในถังโอ๊กนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของทาบาโคก็ดีนะครับกลิ่นแบบวานิลานะครับกลิ่นสโมกกลิ่นควันก็ดีนะครับแล้วก็ตัวไวน์เนี่ยจะฟูลบอดี้นะครับเป็นไวน์ที่มีพลังนะครับมีความดุดันนะครับมีแทนนินที่แบบว่าหนาเลยนะครับเต็มปากเลยนะครับและที่สำคัญมากที่สุดก็คือเป็นไวน์ที่เรียกได้เลยว่ามี aging potential ที่สูงมากๆเลยข้ามมาทางฝั่งขวานะครับก็คือ right bank นะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นดินที่มีส่วนผสมของโคลนเยอะกว่านะครับก็คือบางจุดนะครับก็จะเป็นโคลนที่ปนกับหินกรวดนะครับคล้ายๆกับฝั่งเมดอกนะครับหรือไม่ก็จะเป็นดินโคลนที่ปนกับพวกไลม์สโตนนะครับซึ่งดินที่มีส่วนผสมของโคลนเยอะนะครับมันเป็นดินที่เหมาะกับองุ่นเมอร์โลมากๆนะครับสาเหตุหลักๆเลยก็คือมันเป็นดินที่กักเก็บน้ำได้ดีกว่าดินที่เป็นหินกรวดนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นดินที่เย็นกว่าหินกรวดนะครับโดยที่องุ่นเมอร์โลนะครับมันเป็นองุ่นที่สุกเร็วนะครับสุกเร็วแล้วก็ไม่ได้ต้องการแสงแดดแล้วก็ความร้อนมากเท่ากับองุ่นอย่างคาเบเนโซยองสำหรับคอไรท์แบงค์นะครับชื่อ AOC ที่ทุกคนต้องรู้จักกันดีเลยก็คือปอมโรนะครับหรือว่าภาษาฝรั่งเศสก็คือปอมโฮนะครับกับอีกอันนึงก็คือซังเตมิยองนะครับซึ่ง2เขตนี้2 AOC นี้ก็คือเป็นที่ตั้งของชาโต้ชื่อดังหลายๆแห่งเลยนะครับแล้วก็ไวน์เนี่ยโดยเฉพาะในเขตเล็กๆอย่างปอมโฮนะครับซึ่งมีพื้นที่ในการเพาะปลูกไวน์ทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่800เฮกแตร์เท่านั้นเองนะครับก็คือเป็นหนึ่งในไวน์ที่มีราคาสูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับในขณะที่ซังเตมิยองเนี่ยเป็นเขตที่ใหญ่กว่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีไวน์ที่เราค่อนข้างจับต้องได้อยู่เยอะมากกว่าสำหรับใครนะครับที่อยากจะหาไวน์ที่แบบออก value หน่อยนะครับราคาดีคุณภาพดีนะครับผมแนะนำเลยตอนนี้นะครับต้องไปทางเบลกับบูนะครับซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของปอมโฮกับซังเตมิยองนะครับและเขตนี้เป็นเขตที่เรียกว่ากำลังคุณภาพไวน์เนี่ยกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วมากๆนะครับและเป็นหนึ่งในเขตที่พวก professional นะครับในวงการไวน์หลายคนนะครับก็เริ่มไปมองหาไร่นะครับไปหาเขาเรียกว่า hidden gem กันนอกไปจากนั้นนะครับทางฝั่งขวานะครับเรายังสามารถแบ่งสไตล์ไวน์ออกได้เป็น2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกเลยนะครับก็คือเป็นสไตล์ที่เรียกว่าเป็นเมอร์โลเยอะนะครับก็คือเมอร์โลเนี่ย80-90%จนถึง100เลยก็มีนะครับสไตล์นี้คือส่วนใหญ่จะเป็นไร่ไวน์นะครับที่มีส่วนผสมของโคลนเป็นหลักเลยนะครับซึ่งที่ดังที่สุดเลยนะครับก็คือชาโตเปตรุสนะครับในปอมโรนะครับหรือปอมโฮนะครับซึ่งดังมากๆเลยก็คือเขาบอกว่าชาโตเปตรุสนะครับก็คือมีดินที่เป็นเรียกว่าเป็นบลูเคลนะครับหรือดินสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เป็นดินที่มีส่วนผสมของหินกรวดน้อยมากๆแล้วก็ซับซอยนะครับก็คือเป็นไลม์สโตนนะครับซึ่งเพอร์เฟกนะครับกับการปลูกองุ่นเมอร์โลมากๆนะครับแล้วก็ทำให้ไวน์ที่ได้นี่ก็คือจะเป็นไวน์ที่มีคาแรคเตอร์ของเมอร์โลอยู่อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับก็คือจะเป็นแบบเรดกับแบล็กพลัมนะครับแล้วก็ความต่างกับเลฟแบงค์ที่เห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับก็คือจะเป็นไวน์ที่มีแทนนินเยอะหนานะครับแต่จะเป็นแทนนินที่ละเอียดและก็นุ่มนวลมากกว่านะครับไม่ดุดันเท่ากับ Left Bank นะครับเป็นไวน์ที่มีกลิ่นของโอ๊กเหมือนกันนะครับเพราะว่าหมักในถังโอ๊กนะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่มี aging potential นะครับก็ไม่ได้น้อยไปกว่าไวน์ตัวท็อปจากฝั่ง Left Bank เลยนะครับกับอีกหนึ่งสไตล์นะครับก็คือจะอยู่ในโซนที่เป็นโคลนเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นโคลนปนกับหินกรวดนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่หรือบริเวณที่เหมาะกับการปลูกองุ่นอีก 1,000 เลยก็คือองุ่นคาร์บเน่ฟรองนะครับแล้วก็ไวน์จากโซนนี้หรือสไตล์นี้ก็คือจะเป็นไวน์ที่มีส่วนผสมของเมอร์โลเป็นหลักเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็จะมีคาร์บเน่ฟรองปนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับโดยที่มีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือชาโตเชโวบลองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในไวน์ระดับท็อปนะครับระดับเขาเรียกว่าพรีเมียร์กรองคูคลาสเซ่ A นะครับของซังเตมิยองนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะถอนตัวออกไปเมื่อปี 2022 นะครับแต่ว่าทุกคนก็ยังยกย่องอยู่ว่าเขาเป็นหนึ่งในสุดยอดของไวน์จากซังเตมิยองนะครับในหลายปีนะครับหรือโดยเฉลี่ยเนี่ยจริงๆก็คือเบลนนะครับก็คือของเชเวอร์บลองเนี่ยก็คือจะเป็นเมอร์โลกับแคปฟรองเนี่ยเรียกได้เลยว่าแทบว่าอย่างละครึ่งเลยทีเดียว
นะครับเพราะฉะนั้นคาแรคเตอร์ของไวน์ก็จะแตกต่างออกไปนะครับจะเป็นไวน์ที่ยังคง powerful เหมือนกันนะครับตามสไตล์ไวน์บอร์โดนะครับแต่ว่าไวน์เนี่ยจะมีกลิ่นของเฮิร์บของสไปซ์นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคาเนฟองนะครับเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ไวน์เนี่ยจะมีกลิ่นของผลไม้แดงนะครับค่อนข้างที่จะโดมิเนตมากกว่าสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจนถึงตอนนี้นะครับแสดงว่าเริ่มอยากดื่มไวน์บอร์โดแล้วนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ต้องรู้ไว้นะครับก็คือเรื่องของ classification ของบอร์โดมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5 classification นะครับแต่ว่าที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับก็คือ classification ของปี 1855 นะครับซึ่งมีของทั้งไวน์แดงจากเปดอกนะครับแล้วก็ไวน์ขาวนะครับหวานจากโซแตงแล้วก็บาสักนะครับซึ่งเป็น classification นะครับที่สำคัญที่สุดของบอร์โดนะครับแล้วก็เป็น classification ที่เรียกได้เลยว่ามีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกของไวน์ซึ่งเรากำลังทำคลิปอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะคลอดออกมาเป็นคลิปที่ 2 ต่อจากคลิปนี้นะครับในซีรีส์บอร์โดของเรานอกจากนั้นนะครับอีกหนึ่ง classification ที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือเป็น classification นะครับของซังเตมิยองนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นนะครับก็คือจะเป็น classification ของเขตกราฟถัดลงไปอีกนะครับก็คือจะเป็น classification ของครูบูชัวนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คืออันที่5นะครับก็คือเป็น classification ของครูอาร์ติซานนะครับสำหรับใครนะครับที่เริ่มอยากดื่มไวน์บอร์โดนะครับอย่างแรกเลยนะครับสเต็ปแรกเลยผมขอแนะนำนะครับให้พยายามหาซื้อไวน์นะครับจากฝั่ง left bank นะครับกับ right bank นะครับมาดื่มคู่กันนะครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้คาแรคเตอร์ที่เป็นคาแรคเตอร์หลักๆของบอร์โดทั้ง2แบบนะครับหลังจากนั้นก็คือถ้าใครที่อยากจะเจาะลึกนะครับสมมุติว่าเราชอบleft bank เราชอบ Cabernet Sauvignon นะครับเราก็แนะนำเลยที่แรกที่ควรจะไปเลยก็คือต้องไปเมดอกนะครับกับโอดเมดอกนะครับซึ่งสุดยอดอย่างที่ผมบอกก็คือต้องเป็น4หมู่บ้านที่ผมบอกไปซังเอสเตสนะครับปุยหยักแล้วก็ซังชูเลียนแล้วก็มาโก4หมู่บ้านเนี่ยไวน์ราคาจะค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบว่าอยากได้ไวน์ที่ราคาย่อมเยาลงมามากกว่านั้นนะครับก็แนะนำว่าไปดูไวน์ที่เป็นโอดเมดอกเป็นต้นนะครับหรือว่าถ้าใครที่อยากจะได้ไวน์ที่ค่อนข้างเบาลงหน่อยดื่มง่ายขึ้นนะครับก็อาจจะไปดูไวน์ที่เป็นเมดอกธรรมดาเป็นต้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็อาจจะไป explore ทางฝั่งกราฟเป็นต้นนะครับไปลองไวน์ขาวจากเพสักเลียวนองนะครับเลขหนึ่งไวน์ที่ต้องลองนะครับสำหรับคอไวน์หวานนะครับก็คือเป็นไวน์จากโซแตงและก็บาสักนะครับซึ่งเป็นไวน์ขาวนะครับหวานแบบโนเบิลรอดหรือปอยเททริสนะครับที่เรียกว่าเป็นไม้บรรทัดนะครับเป็นต้นแบบระดับท็อปของโลกเลยทีเดียวส่วนใครนะครับที่ชอบไวน์สไตล์แบบเมอร์โลนำนะครับก็อย่าลืมนะครับไปถ้าอยากได้วาลูนะครับก็ลองไปหาไวน์จากซังตามิยองนะครับซึ่งมีไวน์ที่แบบราคาจับต้องได้อยู่เยอะมากนะครับหรือว่าไม่ไปลองหาไวน์จากทางตอนเหนือนะครับอย่างเบลหรือบูนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะลองไวน์ระดับท็อปจริงๆนะครับก็คือหมู่บ้านปอมเมโรนะครับหรือปอมโฮนะครับเป็นหมู่บ้านที่ต้องลองให้ได้ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับลองหาเทียบกันดูนะครับกับไวน์ที่เมอร์โลเป็นหลักนะครับหรือจะเป็นไวน์เมอร์โลที่มีส่วนผสมของแคปฟรองอยู่เยอะนะครับอย่างเชลบลองเป็นต้นนะครับก็ลองไปหามาเปรียบเทียบกันดูได้เพราะตรงนี้คือถ้าเราดูที่ขวดนะครับเราจะสังเกตเห็นชัดเจนเลยว่าถ้าดินตรงไหนนะครับมีกราเวลเมื่อไหร่ก็คือจะมีแคปฟองเพิ่มเข้ามาเมื่อนั้นเลยนะครับสองสไตล์นี้เป็นไวน์ที่อร่อยมากๆเลยและแน่นอนนะครับถ้าใครอยากลองสุดยอดไวน์บอร์โดนะครับก็คือ5เสือบอร์โดนะครับของ1855 Classification นะครับเป็นไวน์ที่ต้องลองให้ได้นะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้วก็ไวน์ซูเปอร์เซคันด์นะครับที่คุณภาพเนี่ยบางปีคือสู้ได้กับเพื่อ First Growth หรือ5เสือเลยนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยเบาลงนิดนึง ซึ่งสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าเรื่องของไวน์มันเป็นเรื่องของการแชร์ริ่งนะครับถ้าเราอยากจะดื่มไวน์ดีๆอยากจะดื่มไวน์ให้หลากหลายนะครับอยากจะค้นหาตัวเองให้เจอเนี่ยกวนไวน์นะครับเพื่อนที่ร่วมดื่มไวน์เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปชวนเพื่อนนะครับที่คอเดียวกันนะครับแล้วก็มาแชร์กันมาแบ่งปันกันนะครับรับรองว่าการดื่มไวน์เนี่ยสนุกสนานและก็ได้เรียนรู้มากขึ้นแน่นอนครับส่วนสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้ลึกเข้าไปอีกนะครับเกี่ยวกับ classification ชื่อดังของบอร์โดอย่างที่ผมได้เล่าไปแล้วนะครับก็คือ classification ปี 1855 นะครับก็
เดี๋ยวเราจะมีทำคลิปออกมานะครับก็รอติดตามชมกันได้นะครับก็ยังไงขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ